หลังซ้ำ ตอนนี้เราเล่นเสร็จใช่ไหมเราไปอาบน้ำเสร็จเราก็ซื้อลูกอมมากับลูกอมรูปหัวใจ น่ากินมากเลยครับ โอเคเดี๋ยวครับจะทำอะไรครับหาหอยเหรอ